ทำนมข้าวโอ๊ตไว้ดื่มง่ายๆใช้วัตถุดิบแค่2อย่างค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆสามารถหาเลือกซื้อข้าวโอ๊ตได้ตามซูเปอร์ทั่วไปเลยนะวันนี้เราจะใช้เป็นของเอโร่นะคะตวงข้าวโอ๊ตปริมาณ250 กรัมนะคะเราจะล้างข้าวโอ๊ตก่อนที่จะนำไปทำนมข้าวโอ๊ตนะเมื่อตวงได้ปริมาณเรียบร้อยแล้วก็เทน้ำนะคะแล้วก็ล้างค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เครื่องปั่นค่ะแล้วก็เทข้าวโอ๊ตที่เราล้างเมื่อกี้นะคะลงไปในโถปั่นเลยนมข้าวโอ๊ตนะคะก็สามารถเอาไปดื่มกับกาแฟหรือว่าจะดื่มกับน้ำผึ้งหรืออะไรก็ได้ตามที่แบบเราอยากจะดื่มด้วยนะคะจากนั้นนะคะก็ใส่น้ำปริมาณ 1,000 ml นะคะลงไปค่ะแล้วก็นำไปปั่นนะคะแต่ว่าไม่ต้องปั่นนานมากนะคะในคลิปเนี่ยเราจะปั่นแค่ประมาณ8 วิค่ะโอเคเราลืมหยิบที่ปิดมันก็เลยพุ่งนิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะขอโทษนะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ที่กรองนะคะหรือว่าถ้าใครมีเป็นผ้าขาวบางเนี้ยก็เอามาใช้ได้นะก็จะค่อยๆกรองนะคะถ้าอยากให้มันใสนะคะไม่ต้องไปคนมันมากแต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะคะเราก็เลยใช้ไม้พายเนี่ยคนมันนะคะก็ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆคนนะคะให้เอาแต่น้ำนะคะแยกกากออกไปค่ะนี่นะคะก็ค่อยๆตะล่อมใช้กระชอนกรองหรือว่าจะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะนมก็จะเก็บไว้กินได้ประมาณ 2-3 วันนะคะนี่ค่ะค่อยๆตะล่อมแบบนี้ตัวน้ำนมข้าวโอ๊ตเนี่ยนอกจากจะเอาไปดื่มกับกาแฟหรือว่าไปดื่มกับอะไรที่เราอยากจะดื่มได้แล้วนะคะตัวกากของเขาเนี่ยก็สามารถเอามาทำขนมได้ด้วยนะหรือว่าจะกินกับท็อปปิ้งผลไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะนี่กากของเขาอย่าทิ้งนะมันยังกินได้นะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะวิธีง่ายๆที่จะทำนมข้าวโอ๊ตได้จากที่บ้านของเราเองค่ะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยสำลีก็จะมาทำนมข้าวโอ๊ตเป็นกาแฟหรือว่าเป็นเมนูอื่นๆนะคะก็ฝากกดติดตามสำลีด้วยนะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ